ใจจะมีปัญหาก็พอได้คุยกันทุกเวลาทำไมในใจฉันมีคำถามว่าทำไมเธอด้วยใจฉันสักคนเคยคิดว่าไม่ง่ายได้ก็ที่เราเนินเราจะรักใครแต่พอเอาจริงยิ่งกว่านี้ใจแค่เป็นฉันรักจะเป็นทั้งใจอย่างเงี้ยได้ยังไงก็ไม่รู้